Today I wanted to talk about giving and how that is invested in eternal treasure. พูดถึงเรื่องการให้นะครับเป็นการที่เราเนี่ยจะลงทุนไปในทรัพย์สมบัติที่จะดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ You might have heard it's better to give than to receive. I want to ask that question. Is it better to give than receive? เราจะเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าการให้เนี่ยมันก็ดีกว่าการรับเราคิดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าว่าการให้เนี่ยดีกว่าการรับ And I want to think about a situation. Imagine that you have 1,000 baht. ก็ให้เราลองจินตนาการนะครับว่าถ้าเรามี 1,000 บาท Okay. Now you give that 1,000 baht to somebody else. Imagine giving it to somebody else. ก็จินตนาการว่าให้ 1,000 บาทไปกับใครสักคนหนึ่งนะครับ How do you feel? เรารู้สึกยังไงบ้าง Do you feel that? Do you feel that in your heart like, "Oh, I just gave 1,000 baht." รู้สึกเสียดายจังรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าเอ่ย Yeah? No? ใช่หรือไม่ใช่ครับ Okay. Sometimes we feel that in our flesh. ก็บางทีโดยธรรมชาติเนื้อหนังของเราก็รู้สึกอย่างนั้น So now imagine the other way around. Imagine that you receive 1,000 baht. Someone gives you 1,000 baht. แล้วถ้าเกิดเราจินตนาการใหม่นะครับมีใครบางคนเอามาให้เรา 1,000 บาท How do you feel? เรารู้สึกยังไงเอ่ย Happy, right? ก็รู้สึกดีใจ Our ใช่ flesh ไหมมีความ feels สุข really good when we get that. ธรรมชาติของเราก็รู้สึกดีมากๆนะครับ So is it better to give than receive? ดังนั้นถามว่าการให้เนี่ยมันดีกว่าการรับจริงหรือเปล่าเอ่ย I shared this passage in my last sermon to talk about how our standard of goodness isn't the same as God's, but I wanted to look at it again today in more of a direct context. ก็ในครั้งที่แล้วนะครับที่ผมได้เทศนาไปผมก็ได้พูดให้ฟังว่ามาตรฐานของความชอบธรรมของมนุษย์เนี่ยก็ต่างกับมาตรฐานของพระเจ้าแต่วันนี้จะมาพูดกันมากขึ้นเรื่องนี้ So I'm taking it. This passage is actually in 3 different Gospels, but I'm taking it from Luke 18 through 27. ในวันนี้นะครับก็เอาจากลูกาบทที่18ข้อ18ถึง27นะครับ If you could read it in Thai, or volunteer would read it in Thai, and then English speakers if you could read it on มี your ใคร own. อยากจะอ่านภาษาไทยไหมครับต้องมองเห็นไหมเอ่ย อ่านออกไหมเห็นชัดถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับลูกาบทที่18เนาะข้อ18ถึง27นะครับบอกว่าผู้ที่อยู่ในระดับปกครองคนหนึ่งถามพระองค์ว่าอาจารย์ผู้ประเสริฐข้าพเจ้าจะต้องทำสิ่งใดจึงจะได้ชีวิตเป็นนิรันดร์พระเยซูกล่าวกับเขาว่าทำไมท่านจึงเรียกเราว่าประเสริฐไม่มีผู้ใดประเสริฐยกเว้นพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวท่านทราบพระบัญญัติว่าอย่าผิดประเวณีอย่าฆ่าคนอย่าขโมยอย่าเป็นพยานเท็จจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้าเขาตอบว่าสิ่งเหล่านี้ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามตั้งแต่เยาว์วัยแล้วเมื่อพระเยซูได้ยินดังนั้นพระองค์จึงกล่าวกับเขาว่าท่านยังขาดอยู่สิ่งหนึ่งจงขายทุกสิ่งที่ท่านมีเพื่อให้แก่คนยากไร้และท่านจะได้สมบัติในสวรรค์แล้วจงติดตามเรามาเถิดเมื่อเขาได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเศร้าใจยิ่งนักเพราะเขาเป็นคนมั่งมีมากพระเยซูมองดูเขาและกล่าวว่ายากเหลือเกินที่คนมั่งมีจะเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าจึงทีเดียวจะให้ตัวอูฐผ่านเข้ารูเข็มก็ยังง่ายกว่าคนมั่งมีเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าผู้ที่ได้ยินดังนั้นถามว่าแล้วใครเล่าจะมีชีวิตรอดพ้นได้พระเยซูตอบว่าสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์นั้นเป็นไปได้สำหรับพระเจ้า So how did the young ruler feel? ถามว่าผู้ชายที่มาถามพระเยซูเขารู้สึกยังไงAnybody? ใครตอบบ้าง He felt sad, right? เขาก็รู้สึกเศร้าใจใช่ไหมครับ He came to Jesus. He's like, "What do I need to inherit eternal life?" เขาเข้ามาถามพระเยซูว่าต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิตเป็นนิรันดร์ And then he went away sad. แล้วก็จากไปแล้วก็เศร้า Why would Jesus ask this? ทำไมพระเยซูถึงถามเขาอย่างนี้ล่ะ One thing I saw, the rich ruler's problem was not that he had possessions, but that possessions had him. นะครับปัญหาของชายหนุ่มที่ร่ำรวยนะครับปัญหาของเขาเนี่ยไม่ใช่การที่เขาเนี่ยมีทรัพย์สมบัติแต่ว่าทรัพย์สมบัติเนี่ยครอบครองเขา So if we think about us, I mean, if I'm honest,
my flesh really likes things. อย่างตัวผมนะครับถ้าเกิดผมพูดอย่างจริงใจเนี่ยผมก็ชอบทรัพย์สมบัติชอบสิ่งของ And when I have things, it makes my flesh go yay. ถ้าเกิดผมมีสิ่งที่อยากได้ก็รู้สึกดีใจ And when those things go away, I'm like, no. แล้วก็เมื่อสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปก็รู้สึกว่าโอ้ไม่น่าเลย And so if we're honest, people are like that. ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละ But Jesus saw this problem in this rich young ruler. He had so many things that his heart was just invested in this world. แล้วพระเยซูก็เห็นสิ่งหนึ่งในชายหนุ่มผู้นี้นะครับก็คือว่าหัวใจของเขาเนี่ยมันหมกมุ่นอยู่กับสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ So our flesh clings to things, but God doesn't want us tied to the world like that. ก็โดยธรรมชาติของเราเนี่ยเราก็จดจ่ออยู่กับสิ่งของที่เรามีแต่ว่าพระเจ้าก็ไม่ได้อยากจะให้ใจของเราเนี่ยไปหมกมุ่นผูกพันอยู่กับสิ่งต่างๆบนโลกจนเกินไป So does anyone know what this is? รู้ไหมครับว่าคนนี้เนี่ยเป็นใคร Anybody? รู้ไหมครับ This is King Tut. ก็ชื่อคิงชัดนะครับ Okay, who is King Tut? เขาคือใครรู้ไหม He was a pharaoh of Egypt. Okay. เขาเป็นฟาโรห์ของประเทศอียิปต์นะครับ Okay, so the Egyptians believed that if you buried somebody with all their things, that they could have it in the next life. คนอียิปต์ก็เชื่อว่าถ้าเราฝังศพแล้วก็ใส่ทรัพย์สมบัติลงไปด้วยเนี่ยคนตายเนี่ยจะเอาไปใช้ได้ในโลกหน้า Okay, so they did a lot to try to preserve the body. They would take out all the organs and put a lot of preservatives in the body, and we still find bodies today from Egypt that normally would have been dissolved into the earth. แล้วเขาก็พยายามจะรักษาร่างกายนะครับไม่ให้เน่าเปื่อยดังนั้นเขาก็จะอาบน้ำยามีการเอาตับไตไส้พุงอวัยวะภายในออกหมดอาบน้ำยาไว้ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเวลาเราไปเจอศพจากอียิปต์สมัยก่อนเนี่ยศพก็ยังอยู่ในสภาพที่โอเคอยู่เลย So they'd even go as far to take the person's pets and kill their pets and put them with them. เขาก็มีความเชื่อถึงขนาดที่ว่าเขาก็ฆ่าสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยหมาแมวเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปในโลงศพด้วย Or if they were a really big pharaoh, sometimes they'd even kill their servants and bury their servants with them, so they'd have servants in the afterlife. ดังนั้นถ้าเกิดฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่มากเขาก็ฆ่าคนรับใช้ของฟาโรห์ทุกคนเลยแล้วก็ใส่ลงไปในหลุมศพด้วยเพื่อให้เป็นคนรับใช้ในโลกหน้าให้กับฟาโรห์ Does that work? เราคิดว่ามันได้ผลไหมมันสำเร็จผลไหม Where is all this gold today? Where is all the things that they buried with these people? แล้วก็ไอ้ทรัพย์สมบัตินะครับทองคำอะไรเงี้ยพระดินจินดาที่เขาใส่ไว้ในโลงศพตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย In a museum in Egypt. ก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับอยู่ในพิพิธภัณฑ์ So we can go look at all those things. They didn't get to keep those things. ดังนั้นเนี่ยพอเราไปที่พิพิธภัณฑ์ในอียิปต์ก็จะเห็นได้ว่ามันยังอยู่ฟาโรห์ก็ไม่ได้เอาไปใช้ได้ So when Jesus asks the young ruler to sell all his things and give to the poor, he's asking him to invest in eternal treasure. ดังนั้นเมื่อพระเยซูได้บอกให้ชายหนุ่มที่ร่ำรวยเนี่ยได้ให้กับคนยากจนเนี่ยพระเยซูกำลังบอกให้เขาลงทุนในสิ่งที่มันจะยั่งยืนไปชั่วนิรันดร์ We can't take it with us. เพราะว่าทรัพย์สมบัติในโลกเนี่ยเราเอาไปกับเราไม่ได้ We have this passage that's a little bigger about earthly treasure versus eternal treasure. ข้อนี้ก็พูดถึงสิ่งในโลกกับสิ่งที่จะดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์นะครับอย่าเก็บสะสมของมีค่าไว้ในโลกซึ่งสนิมหรือแมลงทำลายได้หรือที่ขโมยลักไปได้แต่ให้เก็บสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ที่สนิมและแมลงไม่มีวันทำลายได้หรือขโมยก็ลักเอาไปไม่ได้เพราะทรัพย์สมบัติของคุณอยู่ที่ไหนใจของคุณก็อยู่ที่นั่นด้วย Okay, so this passage will tell us that the things on earth are always going to pass away. ก็ข้อนี้ก็บอกให้เรารู้ว่าสิ่งที่อยู่ในโลกเนี่ยวันหนึ่งเราก็จะเสียมันไป Have you ever bought something that you're really excited about? Maybe an iPhone or some kind of computer or something? เคยซื้ออะไรที่แบบว่าพอเราซื้อแล้วตื่นเต้นมากๆแม้จะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่า iPhone อะไรพวกนี้ Okay, and then 5 years later, แล้ว5 ปีต่อมา it's either broken or old or it has a virus and doesn't work. ถ้าไม่พังนะครับก็จะ
หายหรือว่าเก่าเกินจะใช้ได้แล้วอย่างเงี้ย Has that ever happened to you? เคยเกิดขึ้นกับเราไหม When we the things that we get excited about, the treasures on this earth, they quickly go away. ก็ทรัพย์สมบัติที่เราตื่นเต้นมากๆเมื่อซื้อมานะครับในที่สุดมันก็จะจากเราไป I want to look at another passage, or actually, I want to talk about this first. What is that? อยากจะพูดอันนี้นะครับอันนี้อะไรเอ่ย Do you know this boat? ชื่อเรืออะไรครับ Titanic. โอ้เก่งมากครับไทยแชร์ มีหนึ่งคะแนนนะ ออกเสียงชัดเจน So this is the Titanic. What happened to the Titanic? เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับเรือไททานิคเอ่ย It fell into the ocean. ก็จมใช่ไหมครับจมลงไปใต้ทะเล I want you to imagine that you're on the Titanic ก็สมมติว่าเราอยู่บนเรือไททานิค and you're having a really good time. แล้วก็มีความสุขมาก You have a really nice room, ก็มีห้องพักที่แบบหรูหราอยู่สบาย okay? And you're having so much fun that you start to decorate the room. แล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็เริ่มที่จะตกแต่งห้องพักในเรือของเรา You buy some new curtains. จะซื้อม่านดีๆมาใส่ไว้ You get a nice mattress. ซื้อพรมดีๆมาวาง They didn't have television back then, but you get a big TV. นะครับในสมัยนั้นจะไม่มีทีวีนะครับแต่สมมติว่าเรามีทีวีดูจอใหญ่มาก Okay, you buy all this stuff for that room. แล้วก็ซื้อหลายสิ่งหลายอย่างเลยมาใส่ไว้ในห้องพักของเราเนี่ย Is that meaningful? มันจะมีความหมายอะไรไหม Is it wise to invest in that room? ถามว่ามันฉลาดไหมที่เราจะลงทุนไปเยอะเลยกับห้องพักของเราในเรือลำนี้ What's going to happen to that room? เพราะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับห้องพักและก็สิ่งที่อยู่ในห้องเอ่ย It's going to sink. ก็จะจมลงไป So this world isn't any different. ก็โลกของเราก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ If we believe the Bible says this world will end. It'll be rolled up like a scroll. ก็พระคัมภีร์บอกว่าวันหนึ่งโลกจะสิ้นสุดแล้วก็จะหายไปนะครับเหมือนเราม้วนกระดาษแล้วก็เก็บไป So the things we invest today in this world are finite. They're going to sink. They're going to go down. ดังนั้นทุกสิ่งที่เราลงทุนลงไปบนโลกใบนี้นะครับวันหนึ่งมันก็จะเสื่อมสลายไป And so when Jesus saw the rich young ruler, he saw him invested in the Titanic. ก็ดังนั้นเมื่อพระเยซูมองถึงชีวิตของผู้ชายหนุ่มที่มาหาพระเยซูเนี่ยพระเยซูก็รู้สึกราวกับว่าเขาในกำลังลงทุนไปกับเรือไททานิค Okay, so he truly loved him and he wanted to help him in that. ก็พระเยซูก็รักชายคนนี้เอ็นดูเขาแล้วก็อยากจะช่วยเขา And he wanted him to invest in something that he could keep. ก็เลยอยากจะช่วยให้ชายคนนี้ได้ลงทุนในสิ่งที่มันจะติดตัวเขาไปได้จริง Okay, so what is heavenly treasure? ๆถามว่าทรัพย์สมบัติในสวรรค์นี่คืออะไร I don't know. ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน But I know it's something that we can keep. แต่ผมก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่เราจะยังเก็บไว้ได้ในโลกหน้า And I know that it's something that will be far better than anything we can imagine in this world. และผมก็รู้ว่าเป็นสิ่งที่จะดีมากๆกว่าทุกสิ่งที่เรามีบนโลกใบนี้ Okay. So how do we invest in heavenly treasure? ดังนั้นเราลงทุนลงไปในทรัพย์สมบัติในสวรรค์ได้ยังไง This is a picture I found of a girl in India going through the garbage. ก็ในรูปนะครับก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในประเทศอินเดียที่ไปคุ้ยกองขยะ And I've shared this story before. My wife and I met in India. We had lived in India for over a year. ก็ผมนะครับกับภรรยาก็ได้ใช้ชีวิตในอินเดียเมื่อก่อนนะครับ And there were girls in the town that we lived in who went through the garbage like this. แล้วก็มีเด็กผู้หญิงในเมืองนั้นเนี่ยที่ก็ไปคุ้ยขยะทุกวัน And one day we were walking home from church and we saw two of those girls on the street. แล้วก็วันหนึ่งนะครับเราก็เดินกลับบ้านจากโบสถ์เนี่ยแล้วก็เห็นเด็กผู้หญิงแบบเนี้ย2 คนอยู่บนถนน And we always go out to eat after church, so I invited them to come eat with us. เพราะว่าผมกับภรรยาก็มักจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่ร้านอาหารหลังจากที่โบสถ์เลิกเราก็เลยชวนเด็กผู้หญิง2 คนเนี่ยไปด้วย And we walk in the restaurant, and immediately there is an outcry from this big, fat white guy in the corner. ก็ขณะที่เดินเข้าไปในร้านอาหารนะครับก็มีเสียงตะโกนนะครับจากชายอ้วนๆตัวใหญ่ตะโกนออกมา Don't bring those girls in here. They'll beg from everyone. บอกว่าอย่านำเด็กสกปรก2 คนนั้นเข้ามาเพราะว่าเขาจะมาขอทานจากทุกคนในร้าน And I just ignored him. I was angry.
his protest. ผมก็รู้สึกโกรธแต่ว่าก็ทำเป็นไม่สนใจเขา And so we sat down with the girls and we ordered some food for them. เด็กสองคนนี้นั่งกับเราก็สั่งอาหารให้เด็กสองคนนี้กิน And they were terrified. แล้วก็ทุกคนก็ตกใจ Well, the girls were frightened. แล้วก็เด็กผู้หญิงก็รู้สึกกลัวนะครับ And so they sat in the booth and they just didn't move. ก็เด็กผู้หญิงก็แบบว่านั่งบนเก้าอี้แล้วก็รู้สึกตัวแข็งนะครับขยับตัวไม่ได้ And so we put food in front of them and they didn't eat it. เราก็เลยเอาอาหารเนี่ยมาเลื่อนจานไว้ตรงหน้าเขาก็ยังไม่กล้ากิน They had never been in a restaurant. เพราะว่าเขาไม่เคยอยู่ในร้านอาหารแบบนี้เลยตั้งแต่เกิดมา They never had the Indian food that I've had been eating, and they lived in India their whole life. ก็คือเขาเป็นเด็กอินเดียแต่ว่าไม่เคยกินอาหารอินเดียจริงๆแบบที่ผมกินเลย And so they just sat there frightened. And so we ate our food and we just kind of tried to talk to them and get them to eat, but they never ate. เขาก็รู้สึกเหมือนว่ากลัวนะครับแล้วก็เราก็กินอาหารเราไปพยายามจะช่วยเขากินแต่เขาก็ไม่เคยกินเขาก็ไม่ยอมกิน And there was an Indian man who started talking to us. แล้วก็มีชายอินเดียคนหนึ่งที่มาคุยกับเรา And in India, if you compare American culture to Thai culture, it seems very direct, right? ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบนะครับวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมอเมริกันเนี่ยวัฒนธรรมอเมริกันก็ค่อนข้างจะพูดตรง But in Thai you don't speak that directly, right? ส่วนคนไทยชอบพูดอ้อมนะครับ Thai has got nothing on India. India speaks like this. ส่วนคือจริงๆแล้วประเทศไทยยังเทียบอินเดียไม่ได้เพราะอินเดียเนี่ยอ้อมกว่าเยอะเลยนะครับ So if you compare Thailand to India, Thai people are way too direct. ดังนั้นถ้าเกิดคนอินเดียเนี่ยเขาพูดถึงประเทศไทยคนอินเดียจะบอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นที่ตรงมากๆอย่างนั้นเลย Okay, so this Indian man tells a story for me. ดังนั้นนะครับคนอินเดียก็เลยมาพูดกับผมนะครับ He said, it's a really good thing that you're doing for these girls. เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยสิ่งที่คุณทำกับเด็กสองคนนี้นั้นดีมากเลย I saw some dogs on the road the other day and I felt really sorry for them. วันก่อนเนี่ยผมเจอหมาตัวหนึ่งบนถนนแล้วผมก็รู้สึกสงสารหมาตัวนั้นมาก They didn't have anything to eat and I saw them and I felt sorry for them. ที่หมาตัวนั้นมันไม่มีอะไรกินผมก็สงสารหมามาก Okay, so he was saying those girls are dogs. ดังนั้นเขาก็เลยสิ่งที่เขาพูดก็คือว่าเด็กผู้หญิงคนนี้สองคนเนี่ยเป็นเหมือนหมา And it's a nice thing that you're helping those dogs. แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่คุณพยายามช่วยหมาสองตัวนี้ You're making good merit there. แล้วก็คุณกำลังทำบุญที่ดีมาก Okay, and so I didn't know what to say. I was furious at that point. ผมก็พูดไม่ออกนะครับเพราะว่าโมโหมากในสิ่งที่เขาพูด And so we left and we bagged up the food for the girls so they could take it and eat it. เราก็เลยออกจากร้านนะครับแล้วก็เอาอาหารที่เด็กผู้หญิงไม่กินเนี่ยก็ห่อให้เขาเอาไปกินที่บ้าน And when I left there, I just really felt, the world is really harsh to those that are less fortunate. ดังนั้นผมก็รู้สึกว่าโลกนี้นะครับก็โหดร้ายมากกับคนที่ยากจนแล้วก็เป็นผู้ด้อยโอกาส And one way the way that Jesus said directly for him to invest in eternal treasure was to give to the poor. ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่พระเยซูบอกว่าเราจะทำได้เพื่อจะลงทุนลงไปในสิ่งที่จะอยู่ชั่วนิรันดร์ก็คือการช่วยคนจน Now today it's hard because we don't have the levels of poverty around us like they did back in Jesus' day. แต่ว่าพอพูดถึงสังคมเราสมัยนี้นะครับเราก็ไม่ได้มีคนที่แบบว่าจนมากๆอยู่รอบๆเราเหมือนกับในสมัยของพระเยซู So we actually, if we want to do this faithfully, we actually have to go out of where we live, out of our mubans, and go into places where these people are. We have to search for them. ดังนั้นอย่างในสังคมเรานะครับถ้าเราจะทำอย่างนี้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าไปค้นหาว่าคนที่จนมากๆอยู่ที่ไหนก็ต้องออกไปค่อนข้างจะไกลจากบ้านที่เราอยู่ But that's a very direct way that Jesus said we can invest in eternal treasure. ก็ถ้าเกิดจะทำในสิ่งที่พระเยซูบอกไม่ทำแบบตรงไปตรงมาก็ต้องทำแบบนี้ Okay. Another thing that I thought was interesting about that guy is he said he felt sorry for those dogs. ก็คนอินเดียคนนั้นที่พูดกับผมนะครับเขาบอกว่าเขาสงสารหมามาก He didn't do anything about it. แต่ผมว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย Desire doesn't equal action. ก็จริงๆแล้วความปรารถนาในใจนะครับก็ต่างกับการกระทำมาก Okay, so if we feel sorry for somebody, that doesn't actually help them. ๆถ้าเกิดเรารู้สึกสงสารใครเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้เขาดีขึ้น This is a little excerpt from James that he's making another point about faith and works, but the passage works for this as well. คือยากอบนะครับบอกว่าถ้าพี่น้อง
ไม่มีเสื้อผ้าใส่และไม่มีอาหารกินแล้วคุณคนหนึ่งพูดว่าขอให้มีความสุขขอให้อบอุ่นกายและขอให้อิ่มหนำสำราญแต่ไม่ช่วยอะไรเลยแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร Yeah, so if you see a brother or sister who is clothed and lacking food or lacking in daily food, poorly clothed and lacking in daily food, and one says to him, "Go in peace, be warm, be filled," without giving them anything needed for the body, what good is that? So we can feel sorry for people all day long, but it never actually feeds them and it never actually clothes them. ก็เราอาจจะรู้สึกสงสารคนนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ช่วยอะไรเขาก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือ So we have to actually do something. เราก็เลยต้องทำบางสิ่งบางอย่าง I have another passage here. We are blessed to be a blessing. If we could read this together, it's 2 Corinthians 9:6 through 12. อีกอันหนึงเอามาจาก2 โครินธ์นะครับบทที่9ข้อ6ถึง12จำเอาไว้ว่าคนที่หวานน้อยก็จะเก็บเกี่ยวน้อยและคนที่หวานมากก็จะเก็บเกี่ยวมากแต่ละคนควรจะให้ตามที่ตั้งใจไว้ไม่ใช่ให้ด้วยความเสียใจหรือถูกบังคับเพราะพระเจ้ารักคนที่ให้ด้วยใจชื่นชมยินดีพระเจ้าสามารถให้สิ่งดีๆทุกอย่างท่วมท้นเพื่อคุณจะได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นตลอดเวลาและมีอย่างเหลือเฟือเพื่อจะได้ทำสิ่งที่ดีทุกอย่างได้เหมือนกับที่พระคัมภีร์พูดไว้ว่าเขาแจกจ่ายให้กับคนยากจนอย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจกว้างขวางของเขาจะคงอยู่ตลอดไปพระเจ้าผู้ที่ให้เมล็ดกับคนหวานและให้อาหารกับคนกินจะให้เมล็ดกับคุณและทำให้มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นและจะทำให้พวกคุณได้เก็บเกี่ยวชีวิตที่พระเจ้าพอใจเป็นผลและพระองค์จะใช้จิตใจกว้างขวางของคุณนี้ทำให้เกิดการเก็บเกี่ยวอย่างเหลือเฟือพระเจ้าจะทำให้คุณร่ำรวยในทุกทางเพื่อคุณจะสามารถให้อย่างใจกว้างขวางในทุกโอกาสเมื่อคุณให้อย่างใจกว้างขวางผ่านมาทางเรานั้นก็จะทำให้คนขอบคุณพระเจ้างานรับใช้ที่คุณทำนี้ได้ช่วยทั้งคนที่เป็นของพระเจ้าที่กัดสนและยังทำให้มีการขอบคุณพระเจ้าอย่างท่วมท้นด้วย I think Thai people have better vision than Americans. I don't think I could ever read that. Okay. So this passage is interesting because it says God will give us, if we give freely, God will give us more to give. ก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเราให้นะครับเราให้อย่างเต็มที่เนี่ยพระเจ้าจะให้เรามากขึ้นอีกเพื่อเราจะมีให้มากขึ้นอีก So it's an interesting concept because we always talk about the blessing of God. เราก็สิ่งที่น่าสนใจคือว่าเรามักจะสนใจแต่พระพรพระเจ้านะครับ So we say, "Oh, I want the blessing of God." เราอยากจะให้พระพรพระเจ้าอวยพรเรา And God does want to bless us and see us happy. I think that's true. ก็คือพระเจ้าอยากจะอวยพรเราอยากจะให้เราเนี่ยมีความสุข But God also wants us to be like Him. แต่พระเจ้าอยากจะให้เราเนี่ยเป็นเหมือนกับพระเจ้าด้วย Okay, so He wants to bless us so we can bless others. ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าอยากจะอวยพรเราเพื่อให้เราเนี่ยไปอวยพรคนอื่นต่อ And so this passage is interesting because it says you'll be enriched in every way to be generous in every way. So God will bless you so that you can give more. ดังนั้นนะครับพระเจ้าจะให้เรามากขึ้นเพื่อเราจะได้ให้คนอื่นมากขึ้น So this is a reverse from the world's standard. ก็สิ่งนี้ก็เลยเหมือนกับว่ามันก็เป็นความคิดที่ตรงข้ามกับความคิดในโลกมนุษย์ทั่วไป It's a reverse in two ways. ก็มันก็เลยจะแตกต่างกันใน2แบบใน2ด้านนะครับ So the world says, "I want." ในคนความคิดแบบโลกคือฉันอยากจะได้ And God says, "I want to give." แต่ว่าพระเจ้าบอกว่าฉันเนี่ยเราเนี่ยอยากจะให้ And then the way we do this is backwards too. The world's always inwards. It's like I get by keeping. ความคิดแบบโลกก็คือว่าเราเนี่ยจะมีถ้าเราเก็บแล้วก็เก็บ And God says, "I give by giving more." I mean, I get more to give by giving. ขณะที่พระเจ้าเนี่ยบอกว่าถ้าเราให้มากขึ้นเราก็ได้รับมากขึ้นเพื่อจะให้มากขึ้น It doesn't make sense in math. ก็ถ้าเกิดคิดแบบคณิตศาสตร์นะครับมันก็ไม่ดูแล้วไม่ค่อยมีสมเหตุสมผล But I ask you to test this. แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนลองพิสูจน์ความจริงอันนี้ดูนะครับ I've seen it in my life many times. When I give boldly, God
gives me more. ก็เพราะว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์ตรงก็คือว่าหลายๆครั้งผมให้ด้วยใจที่กล้าหาญปรากฏว่าพระเจ้าก็ให้ผมเนี่ยมากกว่าจำนวนที่ให้ออกไปอีก And He doesn't give me more so I can keep it. He gives me more so I can give more. แล้วพระเจ้าก็ไม่ได้ให้มากขึ้นเพื่อผมจะได้เก็บเอาไว้หรือว่าพระเจ้าให้ผมมากขึ้นเพื่อผมจะให้ได้มากขึ้น And it doesn't work with our flesh, but it's an awesome experience in the spirit when we get into it. มันก็จะสวนทางกับความคิดความรู้สึกแบบเนื้อหนังนะครับแต่ว่ามันก็เป็นจริง The last thing I want to look at is how can we give back to God? แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่จะดูนะครับก็คือว่าเราจะให้พระเจ้าเนี่ยกลับคืนไปได้อย่างไร So I think one way is giving to the poor. ประการแรกก็ให้กับคนที่ยากจน But we look at what God has given us. God gives us everything we have. We like to think that we earn it on our own, but we don't earn the air we breathe. จริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าก็ได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจำเป็นนะครับเราจะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มีเป็นของเราแต่ก็ไม่ใช่หรอกอย่างเช่นอากาศที่หายใจมันก็ไม่ได้เป็นของเรา So and if it's something that simple, something that we need every day, God, we can see that God actually supplies the needs for us in every way in our lives. แล้วก็อย่างอากาศเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นทุกวันพระเจ้าก็ให้เราอย่างเพียงพอในสิ่งที่เราจำเป็น Okay, so shouldn't we have a heart of gratitude in giving back to God? ดังนั้นเราก็ควรที่จะมีใจขอบคุณแล้วก็ให้พระเจ้ากลับคืนไป Jesus says that if you do to the least of these, you've done to me. Jesus compares when we give to the poor, we're actually giving to Jesus. แล้วพระเยซูก็บอกว่าถ้าเราให้กับคนที่ยากจนเนี่ยพระเยซูก็รู้สึกว่าเราเนี่ยได้ให้กับพระองค์ There's also, we don't have a temple anymore today. ก็ในปัจจุบันนี้นะครับเราก็ไม่ได้มีวิหารละ But we do have a church. แต่เราก็มีคริสตจักร And one way we can give back to God is giving to the church. ดังนั้นวิธีหนึ่งที่จะให้กับพระเจ้ากลับคืนไปก็คือการให้กับคริสตจักร And I feel I can say that because I don't get any money from this church. แล้วก็ผมก็พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเพราะว่าคริสเองนะครับก็ไม่ได้เงินจาก TLC เลยสักบาทเดียว But we can give to our church, a place where God's worshipped, and we can support that. เราก็สามารถที่จะให้กับคริสตจักรที่เราเป็นสมาชิกไปนมัสการพระเจ้าเนี่ย And that's a way of giving back to God. นั่นก็เป็นการที่เราให้กับพระเจ้ากลับคืนไป We can also give to missionaries. เราสามารถให้กับคนที่ทำงานรับใช้พระเจ้าได้นะครับ Now I'm not asking you to give to me. I don't believe that. Like Paul gave an example where he didn't take from people that he was ministering to. ก็คือให้กับมิชชันนารีนะครับก็คริสไม่ได้หมายถึงว่าต้องให้กับคริสเนี่ยแต่ว่าเปาโลเนี่ยได้พูดว่าเขาเนี่ยได้รับเงินจากคนที่เขาไม่ได้ทำงานกับคนกลุ่มนั้น And so, but there are a lot of Thai missionaries. จริงๆแล้วก็มีคนไทยหลายคนนะครับที่ไปเป็นมิชชันนารีที่ประเทศอื่น And even Thai missionaries that work in Thailand as well. นะครับก็จริงๆแล้วก็มีคนหลายคนนะครับในที่เป็นคนไทยที่ทำงานเหมือนกับมิชชันนารีคือเขาก็เดินทางประกาศไปหลายๆที่ And we can support them as well. เราก็สามารถที่จะให้กับคนเหล่านั้นได้ด้วย Because we've received the gift of God's grace, we can also help other people receive that gift by giving to people who have dedicated their lives to that. ก็เพราะว่าเราเนี่ยก็มารู้จักพระเจ้านะครับดังนั้นเราสามารถให้พระเจ้ากลับคืนไปโดยการให้กับคนที่เขารับใช้พระเจ้าในที่อื่น And I'm very thankful that people in America give to missionaries. ก็ผมก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่คนในประเทศอเมริกาเนี่ยเขาก็ได้ให้กับมิชชันนารี Because I wouldn't have been able to do what I'm doing for the past 14 years if people didn't give to missionaries. เพราะว่าผมก็คริสเองก็คงจะทำงานรับใช้พระเจ้าถึง14 ปีที่ผ่านมาไม่ได้ถ้าคนอเมริกันเนี่ยไม่ได้ให้กับมิชชันนารี I would have never been able to go to India, Laos, or come to Thailand. ก็คงจะไม่สามารถไปอินเดียไปทำงานในอินเดียนะครับทำงานในลาวหรือตอนนี้ก็คงไม่สามารถทำงานในประเทศไทยได้ถ้าไม่มีคนให้ And so I'm very thankful that people believe that they're giving to God by supporting the work that LaShawn and I do. ดังนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีหลายคนที่ให้พระเจ้ากลับคืนไปโดยการสนับสนุนคริสกับชันด้าให้มาทำงานที่นี่ Last Sunday, Linda came to share. เมื่อวานนะครับลินดาก็มาพูดกับพวกเรา And so Linda was in Laos and she had the accident. ก็คือตอนที่ลินดาอยู่ที่ประเทศลาวเขาก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ But you might not know this lady. ก็เราอาจจะไม่เคยรู้จักผู้หญิงคนนี้เนาะ So the white lady there is her name is Delana. ก็คือผู้หญิงที่ใส่เสื้อแดงนะครับเขาชื่อDelana. เดเลน่านะครับ And so she was
a missionary that worked with Linda in Laos and stayed in the same house with her. ครับผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ยเขาเป็นมิชชันนารีในประเทศลาวนะครับเขาก็เป็นคนที่ได้ช่วยเหลือลินดานะครับแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกัน And when Linda had an accident, that she was in Laos, they're ready to die basically in a Lao hospital. They couldn't treat her properly. ก็คือเมื่อลินดาประสบอุบัติเหตุอยู่ที่ลาวนะครับแล้วก็กำลังจะตายแล้วในโรงพยาบาลของลาวเพราะว่าโรงพยาบาลที่ลาวก็ไม่สามารถที่จะรักษาอย่างเหมาะสมได้ And so there was a lot of amazing things that happened very quickly. The governor of the province allowed her to get a passport expedited within 2 days. She got a passport, so she didn't even have a passport at that time. ก็มีสิ่งหลายอย่างที่เป็นสิ่งอัศจรรย์นะครับเช่นหมายถึงว่าผู้ว่าราชการในจังหวัดของลาวเขาก็ยอมให้น้องลินดามีพาสปอร์ตที่ทำเสร็จภายในแค่2 วันเพราะเมื่อก่อนเขาก็ยังไม่มีพาสปอร์ตลินดาก็ไม่ได้มีพาสปอร์ต The Thai government gave her special permissions to come into Thailand. แล้วก็รัฐบาลไทยก็ให้การอนุญาตเป็นกรณีพิเศษให้เข้ามารักษาที่ประเทศไทยได้ And there is one more obstacle: the price of a plane evacuation from Laos. แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าค่าเครื่องบินเนี่ยที่จะขนย้ายน้องลินดาจากลาวมาประเทศไทยเนี่ย Do you know how much that costs? รู้ไหมว่าเท่าไหร่ Around $40,000. ก็คือประมาณ $40,000 So that is around 1,400,000 baht. ก็คือ1,400,000 บาท Okay, so not many people have that money, right? ก็คงมีคนไม่เยอะที่จะมีเงินขนาดนี้นะครับ Okay, Delana had a credit card. เดเลน่าก็มีบัตรเครดิต Okay, and she didn't have that money, but she could put that on credit. เขาไม่มีเงินสดแต่ว่าเขารูดบัตรได้1,400,000 เนี่ย Okay, so she was looking at Linda, and she saw that she wanted to help Linda. เขาก็เล็งได้ถึงสภาพลินดาเพื่อจะช่วยลินดาเนี่ย And in faith, she took her credit card and paid Linda's price to come to ด้วยความ Thailand. เชื่อนะครับก็รูดบัตรเครดิตเป็นค่าเครื่องบิน1,400,000ให้ลินดามาที่ประเทศไทย Okay, if people don't help her with that cost, she's going to be in debt for the rest of her life. ก็ดังนั้นถ้าเกิดเดเลน่ารูดบัตรไปแล้วไม่มีคนช่วยเหลือก็จะเป็นหนี้ไปทั้งชีวิตนะครับ But people, so she did that. Linda was able to come to Thailand. แล้วก็พอเขาทำไปลินดาก็เลยเนี่ยมาประเทศไทยได้ And people in America actually gave all that money. Different people heard this story and gave all that money so that Delana didn't have that debt. ก็ปรากฏว่าหลายคนที่อยู่ที่อเมริกาได้ยินเรื่องนี้ก็เลยช่วยกันจ่ายหนี้คืนให้เดเลน่านะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ต้องแบกภาระหนี้ And so this was the biggest example I've ever seen of one individual giving a large sum of money that they didn't even have to help the life of someone else. ก็อันนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นคนที่ไม่มีเงินกับตัวแต่ก็ตัดสินใจที่จะช่วยคนอื่นเยอะขนาดนี้ And she would have been in debt if there were people in America who didn't give to her to help cover that cost. แล้วจริงๆถ้าเกิดไม่มีใครช่วยเขากับเงินถ้าเกิดไม่มีใครช่วยเขาเรื่องเงินก้อนนี้เขาคงจะต้องมีหนี้ติดตัวไปอีกนานเลย And so as we look at giving, I think that we do have eternal treasure, and that's the ultimate benefit we have is when we give, we're actually transferring earthly treasure into eternal treasure. ก็ดังนั้นเมื่อเรากำลังให้นะครับมันเป็นว่าเงินที่เราให้เนี่ยมันก็เป็นการที่เราได้ลงทุนลงไปในทรัพย์สมบัติที่ไม่เน่าเปื่อยพระคัมภีร์เรียกว่าทรัพย์สมบัติในสวรรค์ But it's also something that has an impact in our world today. ขณะเดียวกันการให้แบบนี้มันก็ยังส่งผลที่ดีมากๆกับคนที่อยู่ในโลกด้วย Okay, so I'd like to thank everyone for giving to this church. ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ได้ให้กับคริสตจักรนี้นะครับ And so this church wouldn't exist if it weren't through the giving of the congregation. เพราะว่าคริสตจักรก็คงจะมีไม่ได้ถ้าหรือดำเนินไปไม่ได้ถ้าพี่น้องไม่ได้ช่วยกันให้ And so today I want to challenge all of us to give more boldly, not just to this church, but also to the poor and to Thai missionaries. ก็วันนี้นะครับก็อยากจะท้าทายพี่น้องที่จะให้ด้วยใจที่กล้าหาญนะครับไม่ใช่แค่ให้กับคริสตจักรแต่ว่าให้กับคนที่ยากจนแล้วก็คนที่รับใช้พระเจ้าในที่ต่างๆในประเทศไทยด้วย And I want you to test that God says that He'll bless us more if we give more. ก็อยากจะให้เราลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าถ้าเราให้
มากพระเจ้าก็จะให้มากขึ้นกับเรา Either that's true or that's not. สิ่งนี้ก็จะเป็นความจริงหรือไม่จริงเลย So try it for yourself. ก็ให้เราลองพิสูจน์ด้วยตัวเองดู